ตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจับกุมผู้ต้องหานำธนบัตรดอลลาร์สหรัฐปลอมหลอกขายตามพื้นที่แนวชายแดนเชียงรายโดยพบของกลางธนบัตรดอลลาร์สหรัฐอเมริกาปลอมจำนวนกว่า 5,473 ฉบับมูลค่ากว่า16 ล้านบาทโดยตำรวจตระเวนชายแดนเข้าจับกุมตัวนางมะสารัตน์54 ปีจับกุมในบ้านพักตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายยึดของกลางเป็นธนบัตรดอลลาร์สหรัฐปลอมจำนวน 4,949 ใบเป็นฉบับละ100 ดอลลาร์สหรัฐซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเหล็กคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ15 ล้านบาทเศษและในกระเป๋าเดินทางสีส้มก็พบธนบัตรดอลลาร์ชนิดเดียวกันห่อด้วยถุงพลาสติกใสและกระดาษสีเงินพันด้วยเทปใสจำนวน524 ใบคิดเป็นเงินไทยอีกประมาณ1,600,000 บาทนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบกระดาษสีดำขนาดเท่าธนบัตรดอลลาร์สหรัฐฉบับละ100 ดอลลาร์อีกจำนวนหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นกระดาษที่อยู่ระหว่างรอการอาบน้ำยาเคลือบล้างพลตำรวจตรีสุนทรเฉลิมเกียรติรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็ระบุว่าจากการจับกุมในครั้งนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันของหลายหน่วยงานหลังจากที่พบว่ามีการระบาดของธนบัตรต่างประเทศปลอมในพื้นที่ตามแนวชายแดนกระทั่งสืบทราบว่าผู้ต้องหารายสำคัญดังกล่าวมีการซุกซ่อนธนบัตรดอลลาร์สหรัฐปลอมไว้จำนวนมากซุกซ่อนเอาไว้ในบ้านก็จึงเข้าทำการตรวจค้นเมื่อวันที่5 กันยายนที่ผ่านมาผู้ต้องหาให้การปฏิเสธว่าธนบัตรดอลลาร์ปลอมไม่ใช่ของตนเองแต่เป็นของคนที่รู้จักนำเอามาฝากเอาไว้จากการสืบสวนของตำรวจก็พบว่าผู้ต้องหารายนี้อยู่ในกลุ่มของขบวนการนำธนบัตรต่างประเทศปลอมที่มีการผลิตขึ้นจากประเทศเพื่อนบ้านจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะมาจากประเทศมาเลเซียผ่านเข้ามาทางภาคใต้ของไทยเพื่อนำมาจำหน่ายให้กับกลุ่มเครือข่ายที่ต้องการและบางส่วนก็นำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยกับกลุ่มบุคคลที่มีเงินในราคาที่ถูกกว่าปกติเพื่อนำไปแลกกับสถาบันการเงินในราคาที่สูงกว่าโดยในจำนวนนี้มีผู้เสียหายหลงเชื่อจำนวนมากและได้เข้าไปแจ้งความเอาไว้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดตรวจสอบที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน327อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายและนำตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหามีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งธนบัตรของรัฐบาลต่างประเทศอันตนได้มาโดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นธนบัตรปลอมซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการสืบสวนขยายผลว่ามีกลุ่มขบวนการอันใดอีกหรือไม่อย่างไรและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้ธนบัตรต่างประเทศปลอมกับขบวนการค้ายาเสพติดในต่างประเทศด้วยหรือไม่ให้เปิดประตูก่อนพี่ประตูรถได้ไหมมีเจ้าหน้าที่ผมมีอำนาจศาลนะครับไม่ใช่เปิดประตูให้ใครที่ถามเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ยังอยู่อีกครับเข้ามาไม่ได้ครับกำลังเปิดประตูด้วยครับท่าน